สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันช่วงเช้าๆนะครับในส่วนของเช้านี้ก็จะมีเมฆฝนนะครับท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับพายุฝนกำลังจะมานะครับเพื่อนๆนี่นะครับสังเกตดูที่ท้องฟ้านะครับมีเมฆครึ้มนะดำทะมึนมาเลยนะครับใช้รถใช้ถนนกันด้วยความระมัดระวังนะครับเพื่อนๆเดินทางก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะเดินทางอย่างปลอดภัยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ